ื่นเต้นและตื้นตันในเวลาเดียวกันวันสำคัญของลูกในฐานะศิลปินขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาโดยตลอดนะคะขอบคุณที่ฟ้าให้เราเจอกันขอบคุณที่เธอปื้มน้องยี่หวายกเป็นไอดอลอ่านแคปชั่นพอโจกแล้วก็รู้เลยว่าทั้งดีใจภูมิใจบอกพ่อมาส่งแค่หน้าประตูที่เหลือเดินเองดีๆนะลูกเรียกได้ว่าเป็นลูกไม้ใต้ต้นที่ตามรอยพ่อโจกเข้าสู่วงการเพลงอย่างเต็มตัวแล้วล่าสุดได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปความสามารถไปสะดุดตาเจ้าของค่ายอย่างโดมเดอะสตาร์เข้าเต็มเป้างานนี้เลยต้องรีบดึงตัวยี่หวามาปั้นเป็นดาวดวงใหม่ที่จะมาสร้างสีสันความน่ารักโดยได้เปิดตัวในนามศิลปินวงชูก้าเอ็นสไปซ์น้องยี่หวาสวยเด่นมาแต่ไกลจังหวะที่น้องพูดขอบคุณพ่อแม่เสียงสั่นทำเอาพ่อโจ๊กกับแม่ฝนถึงกับหลั่งน้ำตาแห่งความยินดีหนูอยากขอบคุณครอบครัวของหนูค่ะป้าป้ามาม่าแล้วก็ยูจินค่ะ แอบหนาวลูก ภูมิใจในตัวลูกสาวมากเห็นลูกพยายามฝึกฝนทั้งร้องทั้งเต้นมาตั้งแต่เล็กจนวันนี้สำเร็จไปอีกขั้นเส้นทางที่เหลือน้องก็ต้องเดินต่อด้วยตัวเองแต่ FC ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่เกินความสามารถของน้องแน่นอนเพราะพ่อเทรนมาดีหลายคนที่ติดตามครอบครัวของโจ๊กโซคูก็จะเห็นความสนิทสนมระหว่างพ่อลูกมาแต่ไหนแต่ไรเรียกว่าเป็นครอบครัวสายฮาเลยก็ว่าได้พ่อจะลองเล่นเต้นกับลูกสาวตลอดแรกๆโจ๊กก็จะวางตัวเป็นตัวตั้งตัวตีหลังๆมากลายเป็นยี่หว่ากับยูจินที่ชวนพ่อมาเล่นด้วยกันแทนแต่เรื่องแดนกระจายบ้านนี้เขาฉายแววมานานแล้วยิ่งน้องยี่หว่ายิ่งเอเนอร์จี้จัดเต็มขอร้อยให้ล้านแต่เต้นอย่างเดียวที่ไหนเห็นลูกชอบร้องเพลงพ่อก็ไม่รอช้าขอสนับสนุนอาสาเป็นครูให้พร้อมชวนลูกวอร์มเสียงแบบสนุกสนานวันไหนอยากโชว์พลังเสียงลูกก็ร้องไปเลยเดี๋ยวดนตรีพ่อจัดการให้แฟนๆเลยมักจะได้เห็นน้องยี่หว่ามาร้องเพลงโคเวอร์โดยมีพ่อโจ๊กตั้งใจเล่นกีตาร์อยู่เบื้องหลังบ่อยครั้งหรือจะเป็นเพลงระดับตำนานของพ่ออย่างเพลงเลี้ยงทรงพ่อก็ร้องเปิดให้ก่อนจะถึงตาลูกทั้งสองน้องยี่หว่าและน้องยูจินก็เปล่งเสียงได้แบบลื่นไหลไม่มีสะดุดเก็บมาจนถึงวันนี้เธอมีรังเกียจเคยพายี่หว่าไปฝึกความกล้าแสดงออกพาขึ้นเวทีให้น้องโชว์พลังเสียงส่วนคุณพ่อก็ยืนน้ำตาปริมเป็นกำลังใจอยู่ข้างเวทีเสียงใสกังวานเห็นแววลูกสาวมาแต่ไกลแบบนี้พ่อก็ให้ลุยเต็มที่ความสามารถของน้องยี่หว่าไม่ได้มีแค่ด้านดนตรีแต่ยังเคยเล่นหนังประกบไอดอลเกาหลีมาแล้วมีทุกอย่างครบจบในคนเดียวจนได้เดบิวต์แบบเต็มตัวตอนแรกพ่อโจ๊กก็บอกอยากให้ลูกโฟกัสกับการเรียนปัจจุบันกลายเป็นหัวหน้าด้อมวงของลูกสาวไปเรียบร้อยแล้วยี่หว่าโตมาสวยหวานขนาดนี้ถามว่าพ่อจะมีห่วงลูกบ้างไหมก็ดูความแสบปนหาของพ่อตอนมีหนุ่มโทรหาลูกสาวถึงกับต้องเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงเข้มเลยทีเดียวภาษาไทยอ่ะถ่ายชีพภาษาไทยใช่ไหมครับยี่หว่าพีรพัฒน์โตมาในขณะที่พ่อห่วงลูกแต่พอถามยี่หว่าว่าถ้าวันหนึ่งหนูมีแฟนจะยังอยู่กับพ่อไหมยี่หว่าก็ตอบทันทีว่าอยู่ทำเอาพ่อยิ้มกริมก่อนจะหุบยิ้มหลังลูกสาวพูดต่อว่าอยู่กับแฟน FC พากันฮาลั่นถ้าวันหนึ่งหนูมีแฟนหนูจะยังอยู่กับพ่อไหมคะอยู่จริงเหรออยู่กับแฟนรับรู้ได้เลยว่าครอบครัวนี้เขาสนิทกันมากแค่ไหนต่างสนับสนุนกันและกันมาถึงจุดดีประเจ้าโจ๊กของเราประสบความสำเร็จในฐานะนักร้องนักดนตรีชื่อดังแล้วก็ขอแสดงความยินดีที่ประสบความสำเร็จในฐานะพ่อพาลูกสาวคนโตมาถึงฝั่งฝันพ่อโจ๊กโซคูลูกโซคิวจะรักและติดตามน้องยี่หว่ากับวงตลอดไปเลยค่ะ